คนอย่างกับมด ซัมเมอร์ ออกมาตามอากาศที่ร้อน คนทำงานใส่เกียรติรองเท้าแสบ คนเยอะเป็นหนอน This is Paddington Station. It's one of the stations well connected to the National Rail. That means you can go outside of London from the station. For today's vlog, we actually have no idea where we're going. But Following Sammy, our uncle here. Where are we going? You'll find out when you get there. I'm a little bit curious, but then we're here already. Let's get going. ตอนเด็กๆเวลาแซมทำอย่างนี้ชอบคิดว่าเขาพาไปค่ะ ที่เราจะไปคือที่นี่ อะไร Little Venice โอ้วันนี้ช่วงนี้นะคะมันแดดร้อนมากอ่ะมันเพิ่งร้อนวันนี่แหละอาทิตย์นี่แหละเริ่มร้อนมากว้าว guys เลยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน Such a big swan is he going to bite hello hello ตัวใหญ่เหมือนกันนะใกล้ๆ I don't know where we are going but ไปไหนโอ้โหถอดเสื้ออย่างนี้ก็ได้เหรอ This is Little Venice in London. It's called Little Venice London because there's so many canals that intertwine around here. Intertwine ก็เหมือนพันกันชนกันอะไรประมาณนี้ เป็นที่จอดเรือ I think that you actually can hire one of the boat isn't it People actually live in these boats. oh yeah so guys apparently we have been walking for around I don't know 10 minutes already And I'm already sweating. and I can't see where it's going to เรา end เดินมาทางผิด It's a never-ending Ow. road. อะไรนะพูดว่าเจ๊ We came in the wrong direction. อยากกินไอซ์ มั ลาน เป็น เต้ เหมือนแบบคาเฟ่ บนเรือน่ารัก แต่เมื่อกี้แซมพาเราหลงทาง แล้วตอนนี้ I hope we're going in the right direction เหนื่อยมาก มันไกลมาก เหนื่อยมากเพราะว่าหิวน้ำตอนนี้รู้สึกเหมือนปวดไม่ คอแห้งอ่ะ แดดมันโดนเราจริงๆอ่ะแล้วมันไม่มีที่ให้หลบไงคือแบบไม่ได้เดินทางด้วยรถแท็กซี่ที่ Oh yeah, by the way, we were saying in our live video that in the summer we go on hibernation. Hibernation ก็คือตอนที่แบบหมีมันเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วมันไม่ออกมาตอนหน้าหนาวอ่ะ แต่เรากักตัวเองตอนหน้าร้อน เพราะว่ามันร้อนมาก อาบน้ำวันละแบบหลายรอบมาก พัดลมก็ไม่มี ไม่ชอบไมค์ที่เด่นเลยแต่ว่ามันได้ยินชัดจริง so we have been walking around for about almost an hour and we still couldn't find I don't know anything เราจะเข้าไปในซอยกันกลิ้งลงไปเลยได้ไหมอันนี้คือหมู่บ้านเรือนะคะชุมชนเรือ คือมันดีนะเหมือนเราก็มีที่นั่งของเราจะตกแต่งยังไงก็ได้ แล้วก็ได้เจอเพื่อนบ้านติดกันมากด้วยมากอ่ะ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะตกแต่งมันยังไงดูสิว้าวมันแบบออเทนติกมาก เขาก็ปีนบันไดขึ้นไปนั่ง นี่คือ sitting room ของ นอกบ้าน ใครสักคนหนึ่งนะคะจะอยู่ เจ้าของบ้านน่าจะอยู่แถวๆลำนี่แหละ เดินขึ้นไปแล้วก็นั่งเล่นข้างนอก เพราะว่าบ้านจริงๆเขาอยู่ข้างในเรือ นี่ก็เป็นแล้วแต่เราจะตกแต่งซิตติ้งรูมของเราอย่างไงนะคะก็จะอยู่ได้แค่ช่วงซัมเมอร์นั่นแหละ ช่วงหน้าหนาวหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้นะ นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะ เรือมันน่ารักอ่ะที่ชอบมันไม่เหมือนกันเลยสักอัน ไหน นั่นไง มาดังผีอ่ะ โซเรือนี้ค่ะ for sale boat only not mooring filament ที่จอดคัดที่จอด อ๋อ นี่นะคะใครสนใจเรือนี้สวยพอดีกำลังถ่ายรู โฟ ปอยู่ เซลติดต่อไปได้ทางอีเมลนี้ นี่ นะ นะคะ คะ เรือเขาสวยนะสีสวยอุ้ยเราตกใจ
เป็นหนังผีด้วยอ๋อเหมือนเคยมาเนี่ยนะคือดอกอะไรที่กองที่พื้น อ๋อ ตอนอยู่โรงเรียนเราชอบเอามาร้อยเป็นสร้อย เยอะมากเลยอ่ะ สวยดิให้มันขึ้นกองที่พื้นเนี่ย Regent's Park ค่ะ Regent's Park Now we are at Regent's Park เป็นพาร์คแบบ1 ใน 4พาร์คที่ใหญ่ที่สุดในลอนดอนนะคะ เรากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางดอกเดซี่ปะ Are they called Daisy มันจะชื่อประมาณ ไม่ เนี้ย รู้ แต่แบบมันเป็น อย่าไปเด็ดมันเด้ หาตาบักกินนะคะน้ำเปล่า คนกดน้ำฟรี น้ำเราชื่นใจมากเลย มีเป็ดเยอะมากเลยแล้วก็นกพิราบ เรากลัวมันจะจิกกัดเข้า Oh they're aggressive รุนแรงโหดร้ายโหดเหี้ยม ใช่ น่ากลัวน่ากลัวมากเลยเขายิ่งป้อนมันก็ยิ่งออกมาจะเดินผ่านถนนนี้ยังไงเนี่ย แซม น่ากลัวมากเลย